จากบราซิลการเดินทางของเรายังคงดำเนินต่อสู่บัวโนสไอเรสเมืองหลวงของประเทศอาร์เจนตินาครับเมืองที่เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมยุโรปและจังหวะชีวิตที่มีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนที่ไหนที่นี่คือสวรรค์ของคนรักเนื้อเพราะเนื้ออาร์เจนตินาคือหนึ่งในที่สุดของโลกและนอกจากนี้นะครับยังเป็นบ้านของวัฒนธรรมฟุตบอลที่สำหรับคนที่นี่ไม่ได้เป็นเพียงแค่กีฬานะครับแต่เป็นความหลงใหลของผู้คนทั้งประเทศและในยามค่ำคืนเมืองนี้จะเปลี่ยนจังหวะกลายเป็นเสียงดนตรีและการเต้นแทงโก้ที่เต็มไปด้วยอารมณ์เดี๋ยวทริปนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปสัมผัสเมืองนี้ด้วยกันครับอุตส่าห์แบบจองที่ก็ตามไม่มีนะ สวัสดีตอนบ่ายจากบัวโนสไอเรสตอนนี้หน้าสั่นอยู่เหมือนกันแต่ว่าที่อย่ายิ้มเป็น11 องศาครับทุกคนสนามบินนี้ก็เป็นสนามบินที่ใกล้เมืองที่สุดนะครับชื่อจอร์จนิวเบอรี่ใกล้กับที่พักเราแบบ10 นาทีนะ10 นาทีแล้วก็เหมือนบริเวณที่พักเราอ่ะอยู่โซนปาเลโมก็จะมีผู้สถานท่องเที่ยวเต็มไปหมดโรงแรมที่เราจะพักกันอยู่แถวย่านชื่อพาเลอร์โมครับย่านนี้นะครับเต็มไปด้วยคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารเก๋ๆที่บางร้านเนี่ยเปิดมาเกิน100 ปีแล้วครับถนนที่ทอดยาวนะครับบวกกับสถาปัตยกรรมแบบยุโรปผสมกับจังหวะชีวิตแถวนี้ที่ดูไม่รีบร้อนนะครับมันเลยทำให้หลายคนนะครับเรียกที่นี่ว่าปารีสแห่งอเมริกาใต้ครับมองไปทางไหนเนี่ยเราก็จะเจอแต่ความอาร์ตนะครับเป็นเสน่ห์ที่ทำให้เราหลงรักเมืองนี้ได้ง่ายๆเลยครับตาดาใหญ่มาก room check เท่าไหร่เนี่ยไม่แพงทุกคนราคาดีมากนะครับ2 คืนประมาณ 7,000 แล้วก็มีบาลโกนี่ด้วย เราเห็นย่านพาเลโมนะทุกคนคือย่านนี้มันจะเป็นย่านแบบมีทั้งช้อปปิ้งด้วยแล้วก็เป็นย่านแบบคาเฟ่แล้วก็มีพวกแบบทาง history เยอะมากแถวนี้แค่ขับผ่านมาก็3 โมนูเมนต์แล้วจริงแล้วใกล้สนามบินที่เรามามากเลยห้องน้ำก็ใหญ่ด้วยนะมีห้องน้ำไหมแต่ก็ปกติเสื้อคู่ลุกใหม่ตัดภาพมาเมื่อเช้ายังเสื้อกล้ามตัวเดียวนี่เพิ่งซื้อมาเมื่อเช้าแว่นกันแดดใหม่เห็นคุณมิวแต่งเต็มมาเดินข้างๆแบบคนใช้ลงไปโดนปล้นก่อนเย็นนี้เรามีดินเนอร์เป็นร้านดังมันว่างวันนี้พอดีทุกคนคือมันเต็มหลังจากวันนี้ไปแบบ5 วันแล้วมันว่างวันนี้พอดีโชคดีมากแล้วเหมือนกับมิวเซียมที่เรากำลังจะไปนะครับก็เป็นมิวเซียมอาร์ตที่คือมีวันพุธเป็นวันที่ตั๋วลดราคาซึ่งก็วันนี้วันพุธพอดีซึ่งวันนี้เป็นวันพุธก็คือลด 50% ทุกคนวันนี้คือเราโชคดีมาก2 คนก็คือ 7,000 เปโซปกติคนละ 7,000 เปโซอาร์เจนตินารักเราอย่าดูกูในมือนี้คืออะไรคืออาร์เจนตินาเนี่ยยิ่งเฉพาะบูโนสไอเรสก็เป็นถือเป็นต้นกำเนิดของการแสดงแบบแทงโก้ดึงเพลงนี้มันไม่ที่เขาดังก็คือเป็นโชว์แบบมีดินเนอร์บวกเพอร์ฟอร์แมนซ์เลยแล้วโบรชัวร์2 อันนี้ก็เป็นอันดังที่แบบอยู่ใต้โรงแรมแล้วเขาก็แนะนำนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าอันนี้จะเป็นอันที่แบบพรีเมียมกว่าเราจะนี่ไงจะหาแทงโก้โชว์สำหรับวันครบรอบสำหรับ second anniversary นะครับแล้วก็ซึ่งทุกคนเลยคอมเมนต์อันนี้ใช่ทุกคนก็คือบอกว่าอันเนี้ยดีมากแต่ว่ามันก็เป็นเธียเตอร์ใหญ่อันนี้มันก็จะดูแบบเหมือนเป็นแบบโชว์กันเองมาแล้วL853โอ้น่ากินมากลิมิเต็ดและพิกัดแรกที่เราจะเช็คอินวันนี้นะครับก็คือเมาบ้าพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัยที่ฮอตที่สุดในบัวโนสไอเรสที่นี่รวบรวมผลงานมาสเตอร์พีซของศิลปินลาตินอเมริการะดับโลกไว้เยอะมากๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับเอาเลยแผ่นเลยมัวแต่ดูป้ายคนเข้าแถวครับเนื่องด้วยว่าวันนี้ลดราคามั้งแต่เราจองแล้วเราจ่ายไปแล้วทุกคน ระหว่างรอแถวครับตอนนี้เราก็สามารถจองร้านที่นี้ได้เรียบร้อยแล้วกดอีเมลไวมากอีเมลตั้งแต่อยู่ในแท็กซี่ตั้งแต่อยู่ในอูเบอร์เพราะว่ากลัวเหลือเกินใช่จำไม่ได้กลัวว่า that night experience จะหายไปมันมีแค่2 night ทุกคนแค่2 night แล้วก็ต้องแบบเขาเรียก maximize potential ใช่แล้วพรุ่งนี้เราก็จะแบบตารางแน่นด้วยพรุ่งนี้จองไวโอนไววันนี้เราแบบชิวๆไปก่อนวันนี้มีแค่มิวเซียมเดียวเข้าแล้วเป็นไงบ้างเมืองในบัวโนสไอเรส เมืองคือดู
บร้อยแล้วก็คือตัวถนนกับตึกอะครับผมรู้สึกว่ามีความยุโรเปียนมากๆดูแบบพวกไซเนจต่างๆ หรือว่ารูปแบบสถาปัตยกรรมตึกอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นพลาซ่าทางเดินใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตึกก็เรียบร้อย บูเอนอสไอเรสเนี่ยเป็นแบบเป็นปารีส of Latin America ใช่ ก็เมืองเรียบร้อยจริงๆนะ อืม มันอยู่ยุโรป เข้ามาแล้ว ตรงนั้นคือแถวซื้อตัว ใช่มันเรียบร้อยแล้ว ก็คือถ้าซื้อออนไลน์ทิเก็ตมาก็คือ ขึ้นมาเลยนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆเลย หอมกาแฟมากเลยอะ เรามาก้าวพ้นจากความคลาสสิกภายนอกนะครับ เข้าสู่โลกแห่งจินตนาการที่เมาบ้าครับเป็นมิวเซียมที่รวบรวมจิตวิญญาณและอัตลักษณ์ของศิลปินทั่วละตินอเมริกาเอาไว้ในที่เดียว ภายในเมาบ้านะครับถูกดีไซน์แบบโมเดิร์นเรียบง่ายเพื่อให้งานศิลปะตะโกนเสียงออกมาได้ดังที่สุดนะครับผมตั้งแต่ภาพวาดที่เปี่ยมไปด้วยสีสันที่จัดจ้าน จนไปถึงประติมากรรมนะครับที่ท้าทายสายตา และจินตนาการของพวกเราสุดๆ มันเหมือนวีนอมเลยอะ กำลังเข้าสิง นี่มันคือคนปะ ใช่คน อ๋อ มันเหมือน น่าจะฟิลแต่ละคน แบบ มันจะเข้าสิงคนเป็นอาร์ติสที่ฮิตของที่นี่เพราะว่าเขาเป็นแบบเป็นคนอาร์เจนตินาเลย อืม สู่ท่ามกลางผลงานระดับมาสเตอร์พีซที่นี่นะครับงานของซาโซล่าเป็นหนึ่งผลงานที่น่าทึ่งมากๆครับตัวภาพวาดของเขานะครับจะเป็นการใช้สีสันที่ซับซ้อนมากๆมีการใช้รูปทรงเลขาคณิตมาร้อยเรียงอย่างเป็นจังหวะครับมันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้หลุดเข้าไปในจินตนาการของเขาจริงๆครับ ที่ช็อปมีขายไหมพาโบลมาเนสคนนี้ก็คืออาร์ติสชาวโคลอมเบียนนะที่ดังมากๆโอเทโร ถ้าคุณก็จะเป็นแบบที่ไทยมีนี่ไงที่รูปปั้นหมาอ้วน ไปมาอ้วนๆในบาซีถ้าใครได้ไปเมดิจีนนะครับ เมืองเมดิจีนก็จะมีมิวเซียมของเขาเลยทำให้ทุกอย่างอ้วนไปหมด ๆแต่ข่าวอัปเดตก็คือเหมือนเขาเพิ่งเสียปีนี้ ใช่เพิ่งเสีย มีตอนคิวบา ชาเร คือ ส ทางประเทศกุเอบารา ออเกวารา ก็คือตอนที่ผมไปเยี่ยมคุณที่นิวยอร์กซึ่งวันนั้นเป็นวันที่คุณเขาเรียนหนังสือต้องไปร่วมทางด้วยตัวเอง เอาเหรอ อันนี้ก็คือไปเจองานเขาที่มิวเซียมตอน เก่งโกะเขาจะเป็นเอนจิเนียร์ด้วยเป็นอาร์คิเทคด้วย อืม แล้วเขาจะเล่นเรื่องโครงดักลวดเลย ดูที่กูเกิลไฮม์ปะ ก็ถ่าย เอ้า เป็นคนเดียวมีหลักฐานเขาไปมาจริงๆนี่ที่ถ่ายที่กูก็ถ่ายครับผมเกโกะเลย อืมในงานเขาเป็น นี่ ไง ไงเขาจะอย่างนี้ไงที่บ้านเป็นโครงถัก มันคือสิ่งนี้ นี่ เกโกชื่อเท่จังเลยอะ เมื่อก้าวเดินไปในแต่ละห้องครับ เหมือนพวกเราเนี่ยได้เห็นเรื่องราวของดินแดนนี้นะครับผ่านสายตาของศิลปินที่ถ่ายทอดตัวตนออกมาผ่านปลายผู้กัน ที่นี่นะครับไม่ใช่แค่พิพิธภัณฑ์ แต่มันคือบทสนทนาครับระหว่างประวัติศาสตร์กับปัจจุบันในแบบของละตินอเมริกา แล้วก็ทำให้เราได้รู้จักกับตัวตนของคนที่นี่นะครับในมุมที่ลึกซึ้งกว่าเดิมมากๆครับ ไปไหนต่อครับ ก็คือยังไม่ถึงเวลาดินเนอร์ เลยหาแบบห้างแถวนี้เดินไปก่อน มีเซลล์ เห็นคำว่าเซลล์ไปเลย ใช่เคบาฮาสแปลว่าเซลล์ เดี๋ยวได้ตัวนี้ก่อน จริงอะไรมา แมว มีแบรนด์ชื่อที่เราไม่เคยเห็นเยอะมาก ใช่ ก็มีแบรนด์ที่เป็นออริจินอลของที่นี่เยอะมากเหมือนกัน ดูดีมาก และแล้วนะครับก็ถึงเวลาที่รอคอยกันครับกับร้านลับที่จองยากมากๆนะครับแต่เราโชคดีที่มีคิวว่างวันนี้พอดี บอกเลยว่าพวกเราตื่นเต้นกันแบบสุดๆเลยครับ ร้านดูดีมากนะครับ นี่ก็คือร้านที่ว่างแค่วันนี้เท่านั้น โชคดีพอดี ร้านก็เป็นร้านลับ ร้านลับ มาถึงอาร์เจนตินาก็พลาดไม่ได้เลยครับ ก็คือเนื้อครับผม และนี่ก็คือร้านโฟกันอาซาโดเรียกว่าเป็นที่สุดของประสบการณ์เชฟเทเบิลสายเนื้อเลยก็ว่าได้ครับ ที่นี่เราจะได้เห็นทุกขั้นตอนของการย่างเนื้อตรงหน้านะครับตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบไปจนถึงเทคนิคการย่างแบบคลาสสิกเชฟจะเล่าตั้งแต่ที่มาของเนื้อแต่ละส่วน ไปจนถึงวิธีการปรุงรสและแน่นอนครับมาถึงที่นี่ก็ต้องมาดื่มมาดื่มกันสักหน่อยใช่ไหมครับ โอ้ Here what we toast, we say chin chin, so chin chin. ชินชิน
muchas gracias เข้ามาก็เริ่มเลยครับประทับใจมากชินอันนี้เขาบอกว่าเป็นเหมือนมีฟรากรันซ์จากแบบดอกไม้ในพาตาโกเนียด้วยนะครับ So we'll be making our own chimichurri, right? Your own chimichurri. And then I will try everyone and I will tell which is the best. I love that ทุกคนที่นี่คือเจ๋งมาก สูตรยิ่งใหญ่อยู่เหมือนกันนะ ใช่ คือปกติเวลาเราทานอาหารพวกอาหารละตินเนี่ยเราจะมีซอสเรียกว่าชิมิชูริที่นี่เขาก็ให้เราปรุงชิมิชูริเองเลยนะครับก็จะเป็นซอสแบบพริกสดเผ็ดๆอะไรเงี้ย แต่ประเด็นก็คือเขาบอกให้รีบปรุงแล้ว ใช่ รีบปรุงเลยเพราะว่า ก่อนที่ ทุกอย่างมันจะลงมา ใช่ ความพิเศษของที่นี่คือเมนูมาในรูปแบบ testing เมนูครับ ให้เราได้ลองเนื้อหลากหลายส่วนมากๆ ซึ่งแต่ละส่วนเนี่ยเชฟจะมีเทคนิคการทำที่แตกต่างกันไปครับ เราจะได้นั่งล้อมเตาไฟได้เห็นทุกขั้นตอนของการย่างเนื้อ ทั้งกลิ่นทั้งควันทั้งเสียงมาเต็มครับ มันทำให้เรารู้สึกเลยว่าเราไม่ได้มาแค่ทานอาหารนะครับ แต่เหมือนเราได้มาดูโชว์ศิลปะการย่างเนื้อกันเลยครับ และที่สำคัญนะครับ wine pairing ที่นี่มันเลิศมากๆทุกคน จะเมาแล้วยังไม่ได้เริ่ม ไม่ได้ปรุงซอสเลย Traigo el menú para que vean los precios. คือดีมากเลยอ่ะ มาทำซอสกันดีกว่า เนื่องจากเราดูแฮร์รี่พอตเตอร์มาหลายภาคจริง เรียนวิชาปรุงยามาเรียบร้อยแล้วส่วนผสมแรกก็คือ two level big spoon salt parsley ชูเลอร์บิ๊กสปูนนี่เขามีช้อนอันนี้มาให้2ช้อนใหญ่ต่อด้วยอะไรครับผม ต่อด้วยนี่ one level big spoon of oregano ว่ายอร่อยมากเลยอ่ะ แล้วก็ one small red pepper แล้วก็อันสุดท้ายกา สุด ลิ ท้าย ก คือ garlic powder นะครับ one level small spoon นะครับสนุกมากเลย อันนี้ช้อนใหญ่ช้อนเล็ก ไม่เป็นไรหรอกเราเป็นคนแบบ สรุปว่าใช้ช้อนใหญ่มาตลอดเลยเหรอ เจอกันได้หมดเลย ต่อไปนะครับ mix the dry ingredients together mix together mix together เลยนะครับมันจะต้องออกมากระเทียมออกมานั่นเลย เพราะว่า ใส่เป็น big spoon ไปเลยนะ ดูเลยนะใครมึน แล้วก็ให้เขาให้ใส่ในนี่ pour the vinegar over the spices อันนี้คือใส่น้ำส้มสายชูนะครับผมลงมาให้หมด yeah But in the small city, mix and let it rest for 30 minutes close to Rio. ก็คือให้มันอยู่ในนี้ ให้มันแบบ rest ครึ่งชั่วโมง แล้วเดี๋ยวเขาจะมาปิดจบให้ด้วยการเทน้ำมันมะกอกลงไป คอร์สแรกนะครับหน้าแดงแดงมากไปเริ่ม มาต่อกันเลยครับ เป็นชีส กับลูกแพร กับลูกแพรนะครับ ที่เหมือนได้มาจากตอนใต้ของอาร์เจนตินาคอร์สที่ 3 นะครับน่ากินมากกันเลยเหมือนทอดมันปลากราย จริง Tocar para acá Bernésida. Sharing Es Hill. el primer tinto que se va a probar. Es de la región de Mendoza. Con 12 meses en barrica de roble francés. วันเนี่ยด้วยหรือเปล่า Y tiende a ser más aromático, muy frutado, pero con su toque seco en el paladar que va a acompañar muy bien el producto que va a probar acá. เพิ่มได้ เพิ่มค่าซูชิของลิเซ่น่ากินมากคืออะไรนะมะเขือเทศไม่รู้เราไม่รู้ว่านั่นคืออะไรอันนี้จานที่ 4 เราจะเอาอะไรดีครับมอสซิลล่าหรือชอริโซชอริโซร้อน แต่เขาบอกว่าให้ใช้มือหยิบเลย เชียร์ครับ
quer muito pra caralho. คือตัวไส้กรอกมันแบบบดออกมาอย่างคือหมักมาอย่างดีอะเฟรเวอร์ฟูลมากเลยไม่กินแอปเปิ้ลเลยหวานแอปเปิ้ล Take one. I'll take this no a change of mind น่ารักมากเลยอ่ะ จริงเขาให้เลือกเลย เปื่อยมาก ทุกคนตะกี้คือเขาแบบรูดเนื้ออันนี้ออกมาจากซี่โครงเลยครับอุ๊ยน่ากินมาก เขาบอกว่านุ่มสุดๆ มาผมขอถ่ายรีแอค ยักษ์เลยเหรอ ใช่ โอ้โหจิ้มลงไปคือฟึบ ปึ๊บลงมาเลยเป็นมีที่ผมเลือกมาเองไม่ขม ไม่ขมเป็นไงฮะ หอมไง หอม นุ่ม กำลังดีนัวมากเลยอ่ะ ซูรินทร์ไหมเด้งไหมเด้งซูรินทร์ เรื่องที่สุด แล้วเท็กเจอร์คือแบบที่สุด คนนึง ต้องมาชิมนะทุกคน ยังไม่เมนเลยนะ ยังไม่เมนเลยใช่ ไม่เมนเลยนะ คอร์สที่6นะครับ นี่คือมาตัมเบร่นะครับ แค่ไม่มีมัน Matambrito. มาตัมบริโต What does it mean again It's like a kill hungry. Kill the hungry. Kill the hungry Because hungry in Spanish is hambre. Gotcha And Mata. kill is mata. Mata. Mata hambrito. Mata la hambre. Kill for the hungry Mm-hmm. Oh my god It looks so good อ๋อ นี่คือเนื้อที่เขาเอาไปสโมกตอนแรก เรียบร้อยครับ ใส่โอลิฟออยล์แล้วแล้วยังไงต่อเป็นคนดูชื่ออะไรนะชูมิชิมิชิมิซุ ชิมิชิมิ ชิมิชิมิ ที่เธอเดินเข้ามาถัดมาจากนาราชิมิชิมิอารีวิวลิสโซฟา โซฟาโซจูด โซฟา8 คอร์สอะเป็นไง โซฟา ไอ้ย9 7 คอร์สอะอร่อย อร่อยทุกอันมีไม่มีอะไรไม่อร่อยเลยแบบ มาแล้วครับที่รอคอยเมนคอร์ส แล้วก็เราจะได้ใช้ซอส ริบอาย ที่เราทำแล้ว ใช่ครับ ได้ใช้ชิมิชิมิ ชิมิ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  ชิมิชูริ ชิมิชิมิ เรียกว่าเมนโลหรือทิปซี่ดี เรียกว่า หรือว่าดรัง ใครน่าได้กว่า เขาดิ จังอะไรกว่า คอร์สสุดท้ายนะครับ สุดท้ายขนมมีครีมด้วยแล้วก็มีราสเบอร์รี่ ถ้ามากกว่านี้คือภาพตัดนะ ยังมีไวน์ไวน์ ยังมีไวน์ตอนจบอีกครับ เลยเป็นจังหวะแบบตบมือขอบคุณเชฟ ที่ทำอาหารอร่อยให้เราขนาดนี้ Day 2 นะครับ Buenos Aires 10 องศา ก็คือจะเห็นว่าชุดต่างกันมากเลยนะจากที่อู่อะ ใช่ มี 3 ชั้นครับ วันนี้เรามาที่เลโคเลต้า วันนี้เรามาที่ลาคาซาเดลตราก่อน ที่นี่นะครับก็คือ La Recoleta Cemetery นะครับสุสานชื่อดังของ Buenos Aires ที่นี่นะครับไม่ได้เป็นแค่สถานที่ฝังศพธรรมดานะครับ แต่มันเหมือนเมืองเล็กๆนะครับเป็นเมืองหนึ่งที่เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมสุดอลังการ และเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่ถูกยกให้เป็นสุสานที่สวยที่สุดในโลกด้วยครับ ตอนนี้เราก็อยู่นะครับที่ Recoleta Cemetery of Recoleta ตรงนี้คือถ้าเที่ยวคือกลางเมืองเลยทุกคนเป็นสุสานที่แบบสำคัญ ถ้าเอาแบบดราม่าหน่อยปรัชญา อืม เขาก็จะเล่าประมาณว่าแบบขนาดเวลาตายยังไม่เท่าเทียมกันเลย อืม ดราม่าเลย ไม่พูดได้ ตรงนี้จะเป็น
ที่ฝังศพสำหรับบุคคลสำคัญเท่านั้นเลยครับหน่วยงานราชการอะไรต่างๆเมื่อก่อนที่แบบดังๆมีชื่อเสียงถึงจะได้ฝังกันที่นี่เลย คือกลางเมืองมากเลยเหมือนแบบคล้ายๆราชดำริ แต่ว่านี่เดี๋ยวต้องให้สถาปัตย์เป็นคนอธิบายว่าแต่ละสุสานเป็นธีมอะไรบ้างเพราะว่าอันนี้จะเป็นธีมรวมมิตรมาก เสียค่าเข้าปะ ชมแปดเท่าไหร่นะ 400 กว่าบาท สุสานแห่งนี้นะครับถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปีคศ 1822 ครับและเป็นที่พักสุดท้ายของบุคคลสำคัญระดับประเทศ ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองศิลปินไปจนถึงตระกูลชั้นสูงของอาร์เจนตินาและหนึ่งในบุคคลที่มีชื่อเสียงที่สุดที่พักอยู่ที่นี่ก็คือเอวาเบรอนสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งที่โด่งดังที่สุดคนหนึ่งของโลก ผู้หญิงที่เป็นกระบอกเสียงของประชาชน และยังคงเป็นที่รักของผู้คนมากจนถึงปัจจุบันครับซึ่งภายในนี้นะครับมีหลุมศพมากกว่า 6,000 หลุมเลยครับแต่ละแห่งจะถูกออกแบบอย่างสวยงามครับเพราะในอดีตตระกูลชั้นสูงต่างๆจะแข่งกันสร้างสุสานให้ยิ่งใหญ่และงดงามที่สุดเพื่อสะท้อนถึงรสนิยมและสถานะของตัวเองครับ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของที่นี่นะครับก็คือสถาปัตยกรรมของสุสานนั่นเองครับเราจะเห็นความหลากหลายของสไตล์ศิลปะนะครับตั้งแต่นีโอคลาสสิคอลกอธิกไปจนถึงอาร์ตเดโกนะครับแล้วก็กลิ่นอายของเรเนซองส์วัสดุส่วนใหญ่เป็นหินอ่อนแกะสลักที่ประณีตสุดๆจนทำให้ที่นี่นะครับถูกเรียกว่าเมืองแห่งผู้ล่วงลับไม่แปลกใจเลยครับที่ลาเรโกเลต้านะครับจะถูกยกให้เป็นหนึ่งในสุสานที่สวยที่สุดในโลกอีกทั้งนะครับยังเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำและเรื่องราวที่ยังคงมีชีวิตอยู่จนถึงวันนี้ครับ เมื่อสักครู่ในสุสานนะครับไม่ให้ถ่ายวิดีโอนะครับทุกคน เราเก็บภาพมาฝากแล้วกัน งานเขาเรียกงานตัวสุสานอะที่เป็นแบบแต่ละอาคารเนี่ยครับคือสวยมากๆเลย เป็นหินที่ได้รับการแกะอย่างแบบตั้งใจ ถ้าเทียบแบบเหมือนเทียบกับของบ้านเราน่าจะเป็นโรงซุยนะ คือมันเหมือนสุสานที่เป็นรวงซุยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่นี่เขาก็เหมือนคุมว่าเนื้อที่ด้วยความจำกัดก็จะขยายออกข้างไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นลักษณะแท่งๆนะครับ ย้อนกลับไปที่เรื่องงานแกะแล้วกันมีที่ตุนบอกอะทุกคนงานแกะอลังมาก ใช่ แล้วมันไม่ใช่แบบเล่นๆนะจริงจังหมดเลย คือเหมือน รูปปั้นกรีกอะไรเงี้ย เหมือนรูปปั้นที่เราเห็นได้เวลาไปเที่ยวอิตาลีอะไรเงี้ยเป็นงานในซองคือเทพีแต่ละอันก็คือผ้าพริ้วมากนะครับคือช่างเทคนิคที่นี่เขาคงแบบแกะงานลักษณะงานยุโรเปียนคลาสสิกอะไรเยอะ ใช่แล้วก็อย่างบางอันนะครับเราจะใช้คำว่าอะไรดีเป็นห้องหรือเป็นหลุมหรือเป็นอะไร เป็นหลุม เป็นหลุมเหมือนกันคือลักษณะคือเป็นประตูบ้านเลยนะ มีบ้านมีแบบที่เก็บหลุมศพที่เก็บโลงศพหรือบางอันก็คือมีชั้นใต้ดินมาข้างล่าง ใช่มีสตรัคเจอร์แบบลงไปเหมือนประกอบพิธีหรือว่าเจอโรงที่ของคนนั้นได้อยู่ข้างล่าง คือต้องบอกว่ามันมีหลายแบบมาก ตอนนี้เราอยู่ข้างๆสุสานชื่อ Recoleta Urban Mall นะครับ ก็มาหาอะไรทานเนี่ยเพราะว่าความจริงอยากทานเอเชียนฟู้ด ใช่ด้วยความที่เราเดินทางกันมานานอยากกินข้าวจริงๆอยากกินอะไรสุกๆอ่ะ แต่ว่าเรา บอก ไม่ได้ วันนี้บอกพี่มิวว่าแบบขอราเมงเพราะส่วนใหญ่ร้านอาหารราเมงพวกร้านญี่ปุ่นเขาชอบเปิดแต่ตอนเย็นเป็นไงครับ อร่อยคือเมนูอะไร ไม่รู้เห็นในรูปแล้วก็รู้สึกอยากกิน ก็เป็นกุ้งทอด มีอัลมอนด์ ราดซอสหวานๆครับ และตอนนี้นะครับเรากำลังมุ่งหน้าไปที่คามินิโตถนนสายเล็กๆที่เต็มไปด้วยสีสัน และเป็นสัญลักษณ์ของบูเอนอสไอเรสที่ใครมาก็ต้องเช็คอินครับผมบ้านเรือนที่นี่เนี่ยถูกทาด้วยสีสดๆหลากหลายเฉดเลยครับซึ่งที่มาของสีเหล่านี้นะครับคือมาจากอดีตของผู้อพยพชาวอิตาเลียนเขาใช้สีที่เหลือจากอู่ต่อเรือมาทาที่บ้านตัวเองก่อนที่ต่อมาเนี่ยศิลปินอาร์เจนตินาจะเข้ามาช่วยแต่งแต้มให้มีชีวิตชีวามากขึ้นจนกลายเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครแบบนี้ครับและคาเมนิโตตั้งอยู่ในย่านลาโบกาซึ่งเป็นบ้านของทีมฟุตบอลชื่อดังอย่างโบกาจูเนียร์ครับที่นี่นะครับไม่ได้มีแค่ศิลปะแต่ว่าอัดแน่นไปด้วยวัฒนธรรมฟุตบอลที่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผู้คนที่นี่ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ ถนนคามินิโตในลาโบกาครับเพลงมันมากตัวนี้ หนาว เฮ้ยอันนี้สวยอ่ะเพิ่งเห็น หวังว่าจะมีแกลเลอรี่แถวนี้ เราประวัติสักนิดนึง ว่าเนี่ยเอาอันนี้แล้วเอาอันนี้แล้วกันเห็นบ้านทุกคนมันจะมีแบบเห็นรูปเส้นแห่งคู่กันเยอะ
คือชื่อถนนคาเมนิโต้อะมันมาจากชื่อเพลงแทงโก้ที่ดังมากๆในแบบช่วงปีแบบ1900นิดๆก็แบบมันใช้ชื่อเพลงแทงโก้นี้มันเป็นชื่อถนนก็จะได้แบบไว้แบบความแทงโก้ความมีสีสันในย่านนี้เหมือนตอนแรกคาเมนิโต้เป็นเมืองที่เป็นจุดจอดทางรถไฟแต่ทีนี้เหมือนเขาก็ยกเลิกไปตอนหลังแล้วก็มีช่วง 50 ครับปีประมาณแบบ194 something อะไรเงี้ยก็จะมีอาร์ติสชื่อควินคิล่ามาตินเข้ามาเพื่อทำให้ด้วยความที่แบบเหมือนธีมคืออยากให้ตัวถนนสายเนี้ยเป็น Open Air Museum ก็คือใครที่มาก็เหมือนได้เสพงานศิลปะเขาก็เลยเริ่มมีการแบบเพ้นสีตามบ้านที่มีสีสันเนี่ยอย่างเงี้ย คาเมนิโต้จะอยู่ในย่านที่ชื่อลาโบกานะครับซึ่งลาโบกาเนี่ยเป็นที่ตั้งของเป็นสโมสรฟุตบอลชื่อดังของที่นี่จริงๆเราสามารถเห็นจากตรงนี้เลยก็คือ สีน้ำเงินเหลือง อันนั้นคือแคปเจหรือว่าเป็นสโมสรที่ชื่อว่าคลับแอตเลติโกโบกาจูเนียส ครับ ซึ่งคลับนี้ครับมีตำนานที่เป็นบุคคลสำคัญระดับโลกเคยมาเป็นนักเตะด้วยก็คือมาราโดน่า มาราโดน่า ก็ ใช่มาโดน่า ไม่ใช่เขาเพิ่งเสียไปเมื่อประมาณ4 ปีที่แล้วนะแต่ว่าแบบคือเขาเป็นตำนานฟุตบอลของอาร์เจนตินาเป็นคนแรกของอาร์เจนตินาที่เคยเข้าไปเล่นในแบบลีกอะไรเงี้ยระดับโลกแต่คนก็จะเปรียบเทียบคนนี้กับนักบอลที่เป็น The Greatest of All Time อีกคนหนึ่งก็คือเลโอเนล เมสซี่ก็ปัจจุบันจริงๆเมสซี่ก็คือเหมือนเขาก็ได้แซงตำนานอย่างมาโดน่าไปแล้วอะไรเงี้ยด้วยเขาเรียกแรงกิ้งหรือว่าด้วยแบบว่าสถิติต่างๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามาโดน่าก็เหมือนเป็นคนเปิดประตูให้กับนักบอลอาร์เจน ถ้าใครได้อ่านมังงะเรื่อง Blue Lock ครับ หรือแอนิเมชันก็อาจจะเห็นชื่อมาราโดน่าผ่าน อ๋อเหรอของที่ระลึกทุกร้านก็คือมีมาราโดน่ากับเมสซี่นะ เมสซี่ จริงชีวิตมาราโดน่านี่คือแบบว่าบ้านๆเลยเหมือนนักบอลที่โตมาในครอบครัวที่แบบไม่มีตังค์อะไรเงี้ยเราต้องมาหาอาชีพหรือว่าแบบหาเลี้ยงครอบครัวด้วยการเตะอะไรเงี้ยแต่ว่าเมสซี่อะโตมาในครอบครัวที่รวย ถ้าย้อนกลับไปเมื่อกี้นี่การ์ตูนเรื่องบูลล็อกถ้าเห็นมันจะมีช่วงพาร์ทหลังๆที่จะเป็นแบบเริ่มนี่แหละเข้าพาร์ทบอลโลกก็จะมีแบบทีมญี่ปุ่นได้ไปฝึกกับทีมชาติต่างๆอะไรก็จะเห็นว่าทีมฝั่งลาตินอเมริกาก็เยอะใช่ไหมมีสไตล์การเตะเฉพาะทางมาก อ๋อเหรอ จะมีความฟรีสไตล์แล้วก็จอยไปกับการเล่นฟุตบอล จอยไปกับริทึมของ ริทึม และอีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้เวลาเดินเล่นแถวนี้ก็คือร้านของฝากนั่นเองครับที่นี่นะครับเต็มไปด้วยงานไอเทมต่างๆที่สะท้อนความเป็นอาร์เจนตินาได้ดีสุดๆไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะสวยๆหรือจะเป็นงานแฮนด์เมดทำมือที่นี่มีหมดเชื่อไหมครับว่าการเดินไปแต่ละร้านเนี่ยมันเหมือนเราได้เห็นอีกมุมหนึ่งของวัฒนธรรมที่ผ่านของชิ้นเล็กๆต่างๆที่อัดแน่นไปด้วยเรื่องราวเลยครับ เป็นคิวบิซึมอย่างร้านนี้นะครับจะขายรูปภาพแนวคิวบิซึมครับเป็นศิลปะที่ไม่ได้วาดตามที่ตาเห็นนะครับแต่คือการแยกทุกอย่างออกมาเป็นรูปทรงเลขาคณิตครับเหมือนเราได้มองวัตถุชิ้นเดิมในหลากหลายมิติพร้อมกันในภาพเดียวครับ โอ้ไม่แพงนะ สนใจไหม ถ้ารูปไหนไหมเอารูปใหญ่ ระหว่างที่เราเดินตามหาแกลเลอรี่นะครับก็เจอการเต้นแทงโก้ได้ตามข้างทางเลยครับโอ้โหเขาเต้นกันทุกที่จริงๆแต่ว่าพอเรามาถึงแกลเลอรี่เนี่ยเขาดันไม่ให้ถ่ายรูปข้างในสักงานครับงั้นเดี๋ยวเราเอาภาพที่แวะซื้อเมื่อกี้มาอวดชาวขายแทนแล้วกันครับตอนนี้ก็ใส่กรอบอยู่ที่บ้านพี่มิวเรียบร้อย ได้อะไรมาครับสักครู่ของแต่งบ้านนะครับ ใช่รูปโลเคชั่นโอเปริสที่เราไม่ได้ไป โอเบลิสโกไปเดี๋ยวไป ไม่ได้ไป แต่ตอนนี้นะครับเราก็ย้ายมาที่ Mercado de San Telmo ก็เหมือนเป็น มาร์เก็ต เป็นมาร์เก็ตแบบมีทุกอย่างทั้งของกินของที่ระลึก ของน่ารักจะระบบ จริงของอะไรอยู่ แต่เมื่อกี้ประมาณ10 นาทีได้แป๊บเดียวเอง ประมาณ 10-15 นาทีถึง มันคือพูดไปแล้วเดี๋ยวรู้บอก จริงๆรูปที่นี่ก็น่ารักเยอะมากเลยชอบแบบนี้มากเลยอะเหมือนงานวาดที่เป็นช็อปอะ และที่นี่คือ Mercado de San Telmo ครับ ตลาดเก่าแก่ระดับตำนานของ Buenos Aires ที่เปิดมาตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ 19 ข้างในเนี่ยยังคงสร้างเหล็ก และสถาปัตยกรรมแบบยุโรปไว้อย่างดีเลยครับ ให้ความรู้สึกคลาสสิก เหมือนเราวาร์ปกลับไปในอดีตเลยจริงๆครับ ที่นี่ไม่ได้มีแค่ของฝากทั่วๆไปนะครับแต่ว่าเต็มไปด้วยของวินเทจของสะสมหายากและงานแฮนด์เมดที่มีเอกลักษณ์สุดๆและอีกหนึ่งโซนที่คือคักไม่แพ้กันนั่นก็คือโซนของกินที่นี่นะครับมีอาหารท้องถิ่นให้เลือกชิมเยอะแยะไปหมดเลยแหละครับ
ขึ้นรถบัสไปพาซาเดมาโย ใช่เพราะว่า Uber มันเริ่มแพงแล้วมันใกล้แค่นี้เองจ่ายแคชใช่ปะ เย่ลงจากบัสเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้คือเหมือนพลาซ่ากลางเมือง ใช่ เรียกว่า ค พ รับ ลา ผม ซ่าเดอมาอยู่เมืองใหญ่ของลาตินอเมริกาแต่ละเมืองก็จะมีพลาซ่ากลางเมืองของแต่ละที่นะครับแล้วก็ด้านหน้าเรานี่เป็นอาคารอะไรนะ คาซาโรซาดา ทาดา ไม่แน่ใจว่าโรซาดาเนี่ยมาจากคำว่าโรสป่ะ หรอเพราะมันสีเหมือนโรสเลย ใช่ โอ้มันเข้าไม่ได้ เอ้า ปกติเข้าได้ หรือว่าเข้าทางอื่น สรุปก็คือเป็นตอนนี้เขาใช้เป็น government office ครับเมื่อกี้ถามว่าแบบทัวริสโมเข้าได้ไหม เออ เขาบอกว่าเหมือนแบบไม่มี ใช่ แต่ว่า มันมีมิวเซียมป่ะใช่ป่ะ เนี่ยในเว็บมันมีให้จองตั๋วอยู่คือเขาบอกว่ามี visiting tour ได้นะครับมี free guided tour แล้วก็ต้องจองในเว็บมา แต่ว่าแบบก็ยังทันรัสเซนที่อยู่ แต่ว่าเหมือนเขาไม่ให้เข้าแล้ว ซึ่งคาซาโรทันดาก็อย่างที่พี่มิวเก็ตเลยว่า ใช่ มันแปลว่าบ้านสีชมพูเป็น คาซาแปลว่า house แล้วก็ House โรซาดาก็คือพิง โรซาดานะ โรซาดา คาซาโรซาดา สวยงามของจริงสีสวยมากทุกคน และข้างๆกันก็คือนี่ครับธนาคารแห่งชาติ นี่ บังโกเดลาเนชง ก็คือปก อาร์เจ ติ นตินา มันปกติ ถ้าเป็นแบบเป็นพลาซ่าก็คือจะล้อมไปด้วยเขาเรียกว่าเหมือนที่ทำการของราชการก็คือแบบ ใช่ อย่างตอนที่เราไปมองโกเลีย ที่เป็นพลาซ่าที่เป็นสแควร์ตรงนั้นก็ที่ทำการหมดเลย ส่วนใหญ่พาเลสหรือว่าแบบgovernment office ศูนย์กลางการปกครองต่างๆ มันก็จะเรียงอยู่ตามแบบสแควร์แบบ ความสำคัญของพลาซ่าเดอมาโยตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่อาร์เจนตินาได้อิสรภาพจากสเปนนะครับเมื่อปี 1810 ก็คือเป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์เลย มีการแบบว่าเทเตอร์กันตรงนี้แล้วก็ได้ประกาศอิสรภาพ ซึ่งกัสอิสรภาพในปี 1810เนี่ยถือว่าค่อนข้างเร็วมากเนี่ย เทียบกับลาตินอเมริกาประเทศอื่นใช่ไหม ใช่ แล้วก็รวมถึงประเทศทางเอเชียด้วยปกติทางฝั่งเอเชียจะแบบ19แล้วอะไรพวกนี้อันนี้คือก่อนเป็น100 ปีเลยอะ ก็ 1810 แสดงว่าประมาณเนชั่นนี้ประมาณ 200นิดๆ200 กว่าปี ในขณะที่บราซิลก็ยังไม่ถึง 100 ปีนะครับ ที่ได้อิสรภาพจากโปรตุเกส ใช่สุดจะมีหวังทุกคน นี่ตะแรม แล้วก็นี่คือ นี่อะไรอ่ะ อ๋อ กระทรวงเศรษฐกิจ เศรษฐกิจ รูปจะพัง เมื่อกี้ก็คือ เตะทั้งกูด ทั้งเตะทั้งคุณในรถบัส เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้กันต่อนะครับ ใช่ เดี๋ยวเราจะเดินไป โอเบลิส ได้เข้ามาแล้วมูเซโอเดอคาซาโรซาดาคาซาโรซาดามิวเซโอเดอคาซา โรซาดา เอวาดูอาร์เต้นะครับเอวาดูอาร์เต้เดเปโร ที่เราไปดูหลุมศพของชา The First Lady of Argentina และในส่วนของพิพิธภัณฑ์คาซาโรซาดานะครับที่นี่เปรียบเหมือนคลังสมบัติที่รวบรวมเรื่องราวของอาร์เจนตินาเอาไว้ได้อย่างครบถ้วนที่สุดครับเราจะได้เห็นหน้าประวัติศาสตร์ผ่านวัตถุและหลักฐานต่างๆนะครับตั้งแต่ยุคอาณานิคม ไปจนถึงช่วงเวลาสำคัญทางการเมืองครับซึ่งหล่อหลอมให้ประเทศนี้เนี่ยกลายเป็นอย่างที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ครับ เรียบร้อยกับมิวเซียม กลับมาถึงพลาซ่าเดอมาโยใหม่ ครับ ตอนนี้ก็เย็นแล้ว แต่ว่าเราก็ยังไม่หมดแลนด์มาร์คที่จะไปเราก็จะเดินไปเรื่อยๆก่อนครับ มาเราพูดถึงรูปปั้นคนสำคัญตรงนี้ก่อน ถ้าอยู่ตรงนี้ได้ก็แปลว่าสำคัญแน่นอน ใช่ เพราะว่ามันเป็นจัตุรัสกลางเมืองที่ยิ่งใหญ่นะคนนี้คือ มานูเอลเบลกราโนครับ เป็น general ที่เขาเรียกว่าเป็น national hero เลยเรียกว่าเป็นฮีโร่ของอาร์เจนตินาครับ อืม ก็เป็นหนึ่งในคนที่ทำให้เกิดการเรียกร้องคืนอิสรภาพ คือคนที่อยู่ในทีมการเรียกร้องคืนอาร์เจนตินานะแล้วก็ภายหลังนี่ก็มีความสำคัญมาก โดยการที่เขาเนี่ยเป็นคนเหมือนแบบว่าสนับสนุนทำให้เศรษฐกิจอาร์เจนตินาเนี่ยเปลี่ยนฟอร์มของแบบทั้งการศึกษาทั้งเศรษฐกิจการแบบลดการนำเข้า เพิ่มการส่งออกลดเปลี่ยนรูปแบบสังคมต่างๆอะไรเงี้ย ก็สนับสนุนโลคอลมากขึ้น ใช่แล้วก็เป็นคนที่คิดธงอาร์เจนตินาด้วย ใช่ถ่ายให้ดูคนถ่ายดีกว่าธงอาร์เจนตินารูปร่างเป็นยังไงครับ1 2 3ติ๊ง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 เฉลย
จริงๆก็เป็นธง จะได้อินเตอร์แอคกับคนดู เป็นธงที่หลายคนเห็นในเวลามีบอลโลกนะครับ เพราะว่าอาร์เจนส่วนใหญ่ก็คือเข้าตลอด ใช่ก็สีจะแบบคุณคงจำได้แล้วแหละเมสซี่อย่างเงี้ย ใช่สีเมสซี่ สีขาวฟ้าขาว ซึ่งธงก็จะเป็นแบบแถบฟ้าขาวแล้วก็ฟ้าก็จะมีพระอาทิตย์ตรงกลาง อืม ซึ่งเหตุการณ์ที่ตุนเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้คือเรื่อง หนาวไหมครับ เรื่องประกาศอิสรภาพนะ ประกาศอิสรภาพใช่ไหมครับผมมันเกิดในเดือนพฤษภาคมเขาเลยเรียกพระอาทิตย์ตรงกลางว่า the sun of May ซันอฟเมย์จริงๆ มาโยก็คือถือว่าเมย์ป่ะพาซาออฟเมย์ เป็นไปได้จริง แล้วก็ ลองเสิร์ช ใช่เดี๋ยวลองเสิร์ชดู เหมือนพระอาทิตย์เนี่ยก็จะมีแฉกทั้งหมด32แฉกแล้วก็ตัวสีธงชาติเนี่ยสีฟ้าขาวฟ้าเนี่ยเขาก็จะมี2คอนเซปต์ก็คืออันแรกก็คือเหมือนแบบหมายถึงท้องฟ้าแล้วก็ท้องทะเลของอาร์เจนตินาอีกอันหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องพระแม่มารี นี่จริงด้วย มาอยู่แปลว่ามีใช่ไหม ใช่พาซาเดมาโยก็คือ ก็คือพลาซ่าในเดือนพฤษภาคม ใช่commemorate ก็คือแบบเหมือนการตั้งขึ้นเพื่อแบบระลึกถึง May Revolution นะครับในปี 1810 เราไม่ได้สเปนนะครับทุกคนเราก็จะเดาๆอะไรกันไปประมาณนี้แล้วก็เสิร์ชบ่อยมาก ใช่ ผมว่ารอบนี้เราแบบไม่ได้ทำกันบ้านมาเยอะ ใช่จริงๆก็การเรียนสเปนเนี่ยถ้ามาเที่ยวอเมริกาใต้ใครพูดแบบสเปนได้ก็ถือว่าแบบมีแต้มต่อเลย โอ้สบายเลยอะ ใช่ เราก็มาแวะที่ Metropolitan Cathedral of Buenos Aires ครับ พอก้าวเข้ามาข้างในนะครับ บอกเลยว่าอลังการมากๆ งานสถาปัตยกรรมแบบทำถึงเกินครับทุกคน รายละเอียดทุกอย่างเนี่ยคืองานดีเทลปราณีตสุดๆ บรรยากาศมีความขลัง มีความยิ่งใหญ่ แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกสงบครับ และที่สำคัญนะครับ ที่นี่เคยเป็นสถานที่ปฏิบัติหน้าที่ของโป๊ปฟรานซิสครับ ในช่วงที่พระองค์ดำรงตำแหน่ง Archbishop ของบูเอโนสไอเรสก่อนจะก้าวเข้าสู่การเป็นพระสันตะปาปาที่คนทั้งโลกเลื่อมใสในเวลาต่อมาครับ โป๊ปฟรานซิสเป็นคนอาร์เจนตินา แล้วก็นี่คือโบสถ์เก่าที่ท่านเคยเขาเรียกเหมือนแบบต้องประจำอยู่ที่ เมื่อกี้จากที่เราถ่ายให้ทุกคนดูงานภายในอลังมาก ใช่ โอ้ สวย ละเอียดมาก แล้วก็มีองค์ประกอบเรื่องสีของประเทศอาร์เจนตินาอยู่ในชาเปลย่อยๆด้วยเป็น ใช่ แบบ ครับผมเอาอย่างเมื่อกี้ก็จะมีเป็นสแตจูของคุณแม่มารีที่ใส่เสื้อแพนโทนสีของชาติเลย โป๊ปนี่ก็เกิดจากการคัดเลือกเหมือนกันนะครับทุกคน อย่างที่ทุกคนเห็นในหนังก็จะเป็นพิธีการคัดเลือกโป๊ปเป็นเรื่องยิ่งใหญ่สำหรับคนเพราะที่นี่ก็เป็นประเทศคริสต์นะครับที่คาทอลิกการที่ได้มีโป๊ปเป็นตัวแทนจากอาร์เจนตินาโป๊ปก็ถือ2 สัญชาตินะโป๊ปก็จะได้ nationality เป็นวาติกันด้วยเวลาได้เป็นโป๊ป ถึงเสาโอเบลิสครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเช็คพอยต์ของทุกคน นี่รูปที่เราซื้อมาแต่ของจริง เรากำลังหาอยู่ว่าเป็นซอก เป็นมุมไหน เป็นมุมไหนนะฮะ นี่ของจริงสูงมากลืม Bye we just made meals and here บาย บายบายวันนี้ยังไม่จบครับ ใช่ เรากลับมาสแตนบายที่โรงแรมอีกรอบ ใช่ เพื่อจะ ไปดินเนอร์กันที่แทงโก้เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าคาเฟ่เดออะไรสักอย่าง นั่นแหละจะไปดูแทงโก้ ใช่ แล้ว ก็ ก็จะมีดินเนอร์ด้วย เป็นเหมือนโชว์ที่ใครมาบัวโนสไอเรสก็อยากจะแนะนำให้ทำครั้งหนึ่งนะครับ ใช่ครับผม ไปดูแทงโก้ไปด้วยดินเนอร์ไปด้วย ตรงนี้อันนี้จริงๆก็จองได้จากที่รีเซพชันโรงแรมเขาแนะนำ ใช่เขาเป็นมาสาม เขาให้มา3 ลิสต์ใช่ ถ้าเราจองเป็นคอร์ส Executive นะ ก็จะเป็น private shuttle เลย เราก็มีรถมารับที่โรงแรมเลยนะครับ โอลา Hola to the Tango Yes Muchas gracias แต่ละร้านก็ราคาไม่เท่ากันนะครับ อย่างที่เราจะไปดูวันนี้มันจะมีเป็น3 ระดับให้เลือก จริงๆมันมีตั้งแต่ดูโชว์อย่างเดียวด้วยนะ โชว์ที่แบบไม่มีอาหารอะไรเงี้ยก็จะเริ่มตั้งแต่4 ทุ่มครับตอนนี้เราจะไปทานข้าวก่อนก็จะเริ่ม2 ทุ่ม สนุน คอร์สประมาณเท่าไหร่ ลองเราเป็นคอร์สกลางคอร์ส Executive ก็จะอยู่ที่ถ้าจองบัตรเครดิต180 เหรียญต่อคนนะครับ แต่ว่าเราจะจ่ายแคชก็ลดอีกได้150 เหรียญ แล้วเมื่อกี้พี่คนขับเขาบอกว่าโชว์จบ เราจบ5 ทุ่มทุกคน ถึงแล้วนะครับ Hola buenas noches we have the reservation with the email my name is Park Korn
อย่าพากอนเทนาซีวันนี้ใช่ครับผม ตื่นเต้นนิดนึง ดูดีเนาะแล้วด้านนี้คือเวที ไม่ไกลเนาะไกลนิดนึง น่าจะก่อน แล้วพอดีเห็นแบบทั้งเวทีอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นเมนูนะครับ เมนูก็จะแยกตามราคา จานแรกมาแล้วนะครับ อย่างเร็ว อันนี้คือ Cuttlefish Carpaccio ครับ Carpaccio Gravilex Salmon นะครับตัดภาพมาอีกทีหมด อร่อยมาก เมนูก็คือรสชาติคือใช่ รสชาติที่ใช่รสชาติเหมือนกินอ่ะข้าวหมกไก่อ่ะ แต่ว่าคืออร่อยใช่ไหม อร่อยอย่างแบบข้าวหมกไก่ที่เป็นเคนนัวแล้วกินแซลมอน อาร์เจนตินาคืออาหารอร่อยต้องลองกามาไก่อะ แต่รีวิวระหว่างกิน เนื้ออาร์เจนตินาก็ถือว่าเทนเดอร์กว่าเนื้อที่บราซิล เมื่อวานที่เรากินที่โกกอนอาซาโดเราก็ได้คุยกับคนบราซิลข้างๆครับเขาบอกเขาก็ชอบเนื้ออาร์เจนมากกว่า แต่ว่าเนื้อบราซิลค่อนข้างลีนนะครับ เนื้ออาร์เจนเนี่ยก็คือมีมันขึ้นมานิดนึง แต่ว่าก็ยังยกให้เนื้อญี่ปุ่นอยู่ดี คิดว่าเป็นสไตล์แหละ ที่เป็นแบบ เหมือนแบบคนบราซิลส่วนใหญ่เขาอาจจะชอบแบบความแบบที่บอกมันความลีนความแน่นแล้วก็เหมือนได้เคี้ยวๆไง ของหวานนะครับ อันนั้นคือเครมบูเล่ เครมบูเล่ ส่วนอันนี้ก็คืออะไรไม่รู้ จำชื่อไม่ได้แล้วชื่อยาวมูส พาสต้าไข่ อ๋อ อร่อย หอม ดีมาก มันดูหวานมากเลยอ่ะ อันนี้ก็หวานมากเลย หอมมาก หวานปะ หวานนี่คือคาราเมลเลย คาราเมลเครมบูเล่ เฮ้ยอร่อย คุณมันติดกับจานอะ เขาไม่ขยับหมด หอม อร่อย ใช่ไหมหอมไข่ ผมชอบซินนามอน และอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญของ Buenos Aires นะครับ ก็คือแทงโก้นั่นเองครับ การเต้นที่เต็มไปด้วยอารมณ์ และเรื่องราวของความรักและความหลงไหล แทงโก้นะครับ มีจุดเริ่มต้นจากย่านท่าเรืออย่างลาโบก้านะครับ แล้วก็ซานเตลโมครับ มันเริ่มจากกลุ่มคนผู้อพยพที่ใช้ดนตรี แล้วก็การเต้นเนี่ยแหละ ที่เป็นการถ่ายทอดความรู้สึกของพวกเขาออกมา และเมื่อเริ่มได้รับความนิยมไปถึงยุโรป แทงโก้ก็ถูกยกระดับเป็นวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าที่สุดของอาร์เจนตินา จนในปี 2009 นะครับยูเนสโกก็ได้ประกาศขึ้นทะเบียนให้แทงโก้เป็นมรดกโลก ก่อนจะกลายเป็นสัญลักษณ์ที่โด่งดังไปทั่วโลกอย่างที่เห็นกันในทุกวันนี้ครับ Day 3 นะครับ ก่อนเป็น 2 ชั่วโมงสุดท้ายที่จะใช้เวลาในเมือง ใช่ ไปแอร์พอร์ต ที่แดดออก ที่อากาศดี เมื่อวานก็คือแบบ เพราะว่านี่คือ ซึม เผาเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อนะครับ ไปอีกประเทศหนึ่ง ซึ่งเป็นประเทศสุดท้ายในทริปนี้แล้ว ก่อนที่จะกลับไปทำงานนะครับ เราอยู่แถวปาเลอร์โมนะครับ มันก็จะเป็นย่านที่แบบเก๋ๆมีคาเฟ่ คาเฟ่มีร้านช้อปปิ้งร้านเต็มเลย ซื้ออันนี้ได้ไหมครับอันนี้ ตัดเข้าโคมครับ ไปแอร์พอร์ตกันดีกว่า และความตื่นเต้น มันก็เริ่มจากตรงนี้แหละครับ เอ้า ไฟเลื่อน ไม่มีระบบ ดีเลย์เป็น4:15 จริง เรื่องกว่าเราจะไปถึงนู่นนะ จริง ต้องบอกเขาว่าตอนทานเสร็จทำยังไง จริง การผจญภัยเริ่มขึ้นแล้ว เริ่มละ ใช้เวลาพิจารณาเอกสารนานมากนะครับ เนื่องจากถ้าผมถือพาสปอร์ตไทย แล้วต้องแบบมันจะมีเรื่องต้องทำวีซ่าออนไรวอลตอนเข้าโบลิเวีย ทีนี้เขาก็เลยแบบยังงงๆกันอยู่ว่าจะยังไงกันดีนะ ใช่
กระเป๋าก็กำลังรอเช็คอินอยู่นะครับ จะไปถึงโบลิเวียกันไหม เรามีเวลาเปลี่ยนเครื่องชั่วโมง 40 นะครับ ตอนนี้ไฟล์ที่เลเวล1 ชั่วโมง ใน 40 นาทีต้องขอวีซ่าอะไรวอลแล้วก็วิ่งไปเกต ก็วิ่งไปจากซานตาครูซไม่ได้กินเลยตอนนี้เราก็ผ่านดันแรกมาเรียบร้อยแล้ว สามารถโหลดกระเป๋าขึ้นเครื่องแล้วก็เช็คอินผ่าน สามารถเอากระเป๋าขึ้นเครื่องได้นี่คือด่าแล้ว จริง แต่ว่ามีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนปกติเวลาเราไปไหนแล้วมี transfer กระเป๋าเราจะไปถึงตรงนั้นเลย ใช่ คือปัญหาก็คือเวลาสมมติเราแบบมี transfer แล้วแบบมันมีเราบินอินเตอร์แล้วมี domestic อันนะเราควรจะเห็นว่ากระเป๋าเรามันจะถึงปลายทางแต่พอดีว่าเห็นสติกเกอร์ครับคือเห็นแท็กว่ามันแบบยังไม่ได้ไปถึงปลายทางก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ส่งมาที่ลาปาสเขาก็บอกว่าเดี๋ยวนั้นเราจะต้องมี special track แล้วเอากระเป๋าก็คือกับตัวไว้ผ่าน immigration ก่อนเหมือนแบบต้องผ่านตม.ก่อนแล้วให้กระเป๋าค่อยไปโหลดลงเครื่องที่ในประเทศอีกรอบ ใช่ซึ่งโดยส่วนมากแล้วกันส่วนมากเหมือนกระเป๋าเราจะไปถึงเราไปลาปาสก็คือไปลาปาสเลยแต่ทีเนี้ยกระเป๋าเรามันจะ drop off ที่ซานตาครูซก่อน ใช่ แล้วเราต้องเหมือนต้องหยิบไปเช็คอินใหม่ใช่ แล้วซึ่งปกติเรามีตอนนี้เรามีเวลาแบบ transfer อยู่ชั่วโมง 40 แต่ตอนนี้ดีเลย์ไปชั่วโมงหนึ่งแล้วเหลือแค่ 40 นาที คือตอนแรกผมเผื่อไว้ว่าไฟล์เนี้ยมันชั่วโมง 40 มันก็เผื่อวีซ่าทำวีซ่า on arrival ไว้แล้วใช่ไหมมันก็แบบโอเคเหลือเผื่อเดินขึ้นเครื่องอีกนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่สรุปไฟล์ที่เลเวล1 ชั่วโมงฉะนั้น 40 นาทีเนี้ยเราต้องทำทั้งวีซ่า on arrival แล้วก็เอากระเป๋าเต็มมาด้วย จริงเราจะทำทันไหมเนี่ย ซึ่งเขาบอกว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะ assist เขาจะรอครับ แต่เราก็ ไม่รู้ว่า เนี่ยแหละเราก็ส่องแบงก์แพลนไว้แล้วว่าถ้ารีไฟล์ใหม่ก็น่าจะเป็นกลางคืน ใช่ มันจะมีไฟล์6 โมง 40 แล้วก็มีไฟล์อีกทีหนึ่ง2 ทุ่ม คือถ้าไฟล์6 โมง 40 ไม่ทันก็อาจจะได้ไฟล์2 ทุ่ม ซึ่งไม่รู้สายการบินจะรับผิดชอบหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องลุ้นกัน การเตรียมเอกสารวีซ่า on arrival ของโบลิเวียนะครับทุกคน ทำยากมาก ให้ปริ้นทุกอย่างออกมาให้หมด คือผมไปอ่านมาว่าเขาไม่รับไฟล์ออนไลน์ใดๆทั้งสิ้น ไม่รับ e-file มีอะไรให้ปริ้นออกมาให้หมด แล้วมันอยู่ในนี้ แต่กี้ก็คือเอามากางไว้แล้ว ตอนแรกคือแบบ เอ๊ะทำไมต้องกางต่อหน้าเคาน์เตอร์เช็คอิน มาลุ้นกันว่าเราจะไปถึงลาปาสหรือเปล่านะครับได้กินข้าวแล้วตอนเวลาบ่าย 2:19 นาที ใช่มือแรกของวัน หลังจากที่รอคอยกันมา รวมชั่วโมงนะครับ ทั้งหมดปะ เรากำลังจะได้บอร์ดแล้ว ยังไม่หมดหรอได้บอร์ดแล้วทุกคน เตรียมเคลมประกันการเดินทางแล้ว ตอนนี้กี่โมงนะ ตอนนี้ปล่อยจอย ตอนนี้กำลังจะ4 โมงครับ 4 โมงแหละ แล้วไฟล์ก็ตอนแรกสเกดูบ่าย 3 ก็เครื่องออก4 โมง 15 ไม่รู้จะ15ด้วยหรือเปล่า เพราะว่า เนี่ยยังบอดไม่ บอร์ดไม่เสร็จ ตอนแรกกลัวกระเป๋าจะโหลดไม่พอเพราะว่าเราต้องเดินทางในประเทศแล้วพอถึงโบลิเวียมันจะลดจาก23 โลหรือ20 โลก็เลย ควรมา การประจนภัยของเรายังดำเนินต่อจากอาร์เจนตินามุ่งสู่ลาปาสประเทศโบลิเวียครับเมืองที่โอบล้อมด้วยเทือกเขาแอนดีสและเต็มไปด้วยภูมิประเทศแปลกตาครับเล่ากับหลุดมาอยู่อีกโลกหนึ่งเลยครับ คือทุกคนคือลงมาปุ๊บวิ่งเลยอะ ใช่ไหม มันจะรู้สึกแบบ ตอนนี้ก็รู้สึกมึนๆอยู่พยายามแบบตั้งสติ วันนี้มาในทีม ชนเผ่า ทีมมอฮอมนี่ก็โดนบังคับใส่มา เราจะพาทุกคนไปสำรวจวาเลเดลาลูน่านะครับดินแดนที่มีภูมิประเทศเหมือนพื้นผิวของดวงจันทร์จริงๆ นี่คือ ประจำของอัลปาก้าเลย เหมือนแพ้บางผีอะ เหมือนที่แพร่เลย เพราะว่าอันนี้ใหญ่กว่า ถึงข้างบนไม่ได้หรอกตอนนั้นกลับไม่เจอ มันไกลมากเลยอะ และไปเดินวิชเชสมาร์เก็ตนะครับตลาดแม่มดที่เต็มไปด้วยความเชื่อและก็พิธีกรรมโบราณ แต่ที่เจอครับเขาแขวนเป็นซากแบบลามะตัวเด็กๆซากอัลปาก้าอะไรเงี้ยแล้วตกใจก็คือเป็นซากจริงอ่ะเนี่ยครับแฟชั่น กลับบ้านตัวหนึ่งเลยแล้วเราจะเดินทางสู่หนึ่งในสถานที่ที่น่าทึ่งที่สุดในโลกซาลาเดอูยูนีทะเลเกลือที่กว้างสุดลูกหูลูกตา ที่ในช่วงหน้าฝนนะครับจะเป็นการเปลี่ยนพื้นดินให้กลายเป็นกระจกบานใหญ่ยักษ์สะท้อนท้องฟ้าออกมาได้สวยงามโดยแทบหยุดหายใจเลยครับผม ทุกคนก็คือได้บักเก็ตลิสต์ไปแล้วบักเก็ตลิสต์ก็คือการถ่ายรูปกับไดโนเสาร์แบบนี้ ก็คือไกด์เขาเตรียมมาหมดเลยทุกคน
มีความสุขมากเลยอะ แฮปปี้มากเลยสุดมาก ชาวไข่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องน้องไข่ดาวของพวกเราด้วยนะครับ แล้วมาประจนภัยกันต่อใน EP หน้า บ๊ายบาย